สวัสดีครับวันนี้พามาชมครับไอเดียนะครับเอาขวดน้ำมาทำเป็นที่ปลูกต้นไม้นับแขวนนี่สวยงามเก๋อีกแบบครับผมอันนี้ปลูกสะระแหน่นะครับสวยดีห้อยเป็นโมบายเลยเดี๋ยวไปดูอันอื่นครับอันนี้เป็นขวด5ลิตรนะฮะเอามายึดกับกระถางก็ปลูกต้นไม้ได้อันนี้เป็นขวด5ลิตรเหมือนกันครับแต่เป็นแขวนลองเอาไอเดียไปทำดูได้ครับปลูกในบ้านสวยเก๋แถมเอามากินได้ด้วยส่วนอันนี้ก็เป็นถาดนะครับมีน้ำอยู่อันนี้ปลูกไปแคลวในกำมังก็ปลูกได้นะครับนี่ปลูกได้หมดนะฮะถังพลาสติกมาตัดอันนี้ก็เนี่ยฮะของสวัสดีปีใหม่ก็มาดัดแปลงได้นะครับเท่เชียวนี่เอาไปเป็นของขวัญได้ด้วยนะครับเนี่ยพวกกระถางต่างๆอะไรพวกนี้เราตัดแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้นี่ปลูกในบ้านเลยนะครับพื้นที่บริเวณบ้านส่วนกระถางนี่ก็เก๋นะครับเป็นเหมือนตู้ปลาเลี้ยงปลาไปด้วยเอาผักปลูกบนกระถางเลยนี่เป็นสะระแหน่กระเพราโอละพ่าสวยงามขวดต่างๆก็นะฮะทำได้หมดนี่อันนี้ก็ทำเป็นขวดปลาปลูกต้นไม้ขวดอันนี้ขวดสไปร์ปลูกต้นไม้ตื่นสายแต่ที่สวยอันนี้ฮะเป็นพุ่มดีครับก็คือขวดที่มันมีหูหิ้วฮะเป็นขวดน้ำของยันฮีหรือยังไงเนี่ยแต่ยี่ห้อที่มีหูหิ้วเอาเป็นต้นไม้นี่ได้สวยสวยดีแปลกตาดีด้วย